Capitalization บทเรียนนี้เราจะมาพูดถึงกฎในการเขียนตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ของภาษาอังกฤษกันค่ะ Capitalizations หรือการเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่เราเคยเรียนกฎการเขียน Capitalization กันมาตั้งแต่แรกเริ่มการเรียนภาษาอังกฤษแล้วค่ะแต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ผู้เรียนแทบจะทุกคนตั้งคำถามว่าคำนี้เราต้องเขียนตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ดีถึงจะถูกต้องโดยเฉพาะเมื่อต้องเขียนเพื่อสอบเพื่อส่งงานและเพื่อเขียนงานทางวิชาการของเราก็ยิ่งควรหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเหล่านี้ค่ะผู้เรียนทุกท่านทราบกันดีนะคะว่า Capitalization คือการเขียนภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า capital letter ซึ่งการที่เราจะเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ที่ถูกต้องมีความสำคัญมากดังนั้นครูจึงรวบรวมกฎการเขียน Capitalization มาฝากเราแบบที่จำกันง่ายๆเพื่อนำไปใช้ได้เลยค่ะกฎข้อที่ 1 คือเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำในประโยคครูเน้นนะคะว่าต้องเป็นประโยคตัวอย่างเช่น There is no place like home อักษรตัวแรกคืออักษร T ค่ะและทุกๆครั้งที่ขึ้นต้นประโยคใหม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะจากตัวอย่างผู้เรียนคงจะเห็นแล้วนะคะว่าการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ต้องเขียนทุกอักษรคำแรกของประโยคที่อยู่ในวงเล็บด้วยถ้าไม่ใช่ประโยคไม่ต้องค่ะตัวอย่างถัดมาการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ต้องเขียนทุกอักษรคำแรกของประโยคที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดถ้าไม่ใช่ประโยคก็ไม่ต้องเขียนอีกเช่นกันค่ะแต่ไม่ต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ที่อักษรคำแรกของประโยคที่ตามหลังโคลอนมหภาคคู่ยกเว้นแต่ผู้เขียนต้องการจะเน้นเนื้อหาตรงนั้นค่ะกฎข้อที่ 2เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำที่เป็นคำนามชื่อเฉพาะเช่นชื่อของบุคคลชื่อตึกชื่อสถาปัตยกรรมชื่อเรียกเฉพาะทางภูมิศาสตร์เช่นชื่อแม่น้ำหรือภูเขาชื่อสถาบันชื่อมหาวิทยาลัยหรือชื่อโรงเรียนชื่อศาสนาหรือชื่อบุคคลสำคัญทางศาสนาแต่ห้ามเขียนตัวพิมพ์ใหญ่สำหรับคำนามทั่วไปเช่น mother lion และ school เป็นต้นค่ะกฎข้อที่ 3เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำที่บอกวันเดือนและเทศกาลตัวอย่างค่ะได้แก่วันทั้ง7ใน1อาทิตย์12เดือนใน1ปีวันหยุดทางการวันสำคัญของชาติเทศกาลและงานฉลองสำคัญของแต่ละประเทศทั่วโลกค่ะกฎข้อที่ 4เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำที่เป็นคำสำคัญที่เป็นชื่องานวิจัยชื่อนิตยสารและชื่อข้อสอบคำสำคัญที่เป็นชื่อคัมภีร์หนังสือชื่อภาพยนตร์และชื่อภาพวาดคำสำคัญที่เป็นชื่อบทกลอนคำประพันธ์และชื่อเพลงแต่ในคำสำคัญที่กล่าวมาทั้งหมดนี้สิ่งที่ห้ามใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือคำที่เป็น articles ได้แก่ a and the คำที่เป็นบุพบทเช่น in on at for as to ที่ใช้เป็นกริยา infinitive และตัวเชื่อมระหว่างคำและวลีเช่น and but so or สังเกตด้วยนะคะว่าคำสำคัญเหล่านี้ถูกเขียนเป็นตัวเอียงทั้งหมดค่ะกฎข้อที่ 5เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำที่เป็นชื่อประเทศชื่อชนชาติและกลุ่มชาติพันธุ์เช่นชื่อประเทศต่างๆทั่วโลก Thailand Japan Italy the Philippines เช่นชื่อชนชาติในประเทศนั้นๆ Thai Japanese Italian และ Filipino และกลุ่มชาติพันธุ์เช่นพวกชาว
Aka Maori และ Cherokee Indian กฎข้อที่ 6 เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกอักษรแรกของคำที่เป็นชื่อตราสินค้า เช่น Canon Sony Adidas Nintendo Toyota Nokia SafePack Amazon Netflix Coca-Cola ExxonMobil ตราสินค้าบางสินค้าไม่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ที่ตัวอักษรตัวแรกนะคะแต่ไปใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ที่ตัวอักษรที่2แทนเช่น eBay iPod iStudio กฎข้อที่ 7 เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวอักษรของตัวย่อชื่อย่อขององค์กรระหว่างประเทศ ASEAN WHO UNESCO UN ชื่อย่อวุฒิทางการศึกษาเช่น BA อักษรศาสตร์บัณฑิต BBA บริหารธุรกิจบัณฑิต MA Ed ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต PhD ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต Ed.D ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตครูอยากให้ผู้เรียนสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวอักษรสำหรับวุฒิทางการศึกษานะคะตัวย่อของข้อสอบ TOEIC TOEFL และ SAT เป็น acronyms ที่นำตัวย่อมารวมกันและอ่านเป็นชื่อได้ดังนั้นใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวอักษรค่ะและตัวย่อของคำว่า television compact disc และ information technology เมื่อใช้เป็นตัวย่อจะนำอักษรตัวหน้าของแต่ละพยางค์หรือคำเอามารวมกันเพื่อให้อ่านได้สั้นและกระชับเช่น TV CD และ IT เป็นต้นค่ะผู้เรียนควรทบทวนกฎทั้ง 7 ข้อและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดในการเขียน capitalization นะคะ